โทรไปอีกมาสิครับแล้วเดี๋ยวผมถึงนี่แล้วบอกได้คำหนึ่งเลยไปโรงเรียนเพื่อตั้งใจเรียนแต่บางคนไม่คิดแบบนั้นครับไปโรงเรียนเพื่อไปดูเสาข้าไปจะใส่เมื่อยแล้วผมจะบอกว่าใครที่ผมบอกว่าร่วมสีนะคนกันนะครับแล้วแค่นี้นะเดี๋ยวผมโทรหาแม่ก่อนนะถ่ายชีวิตประจำวันนะบางทีผมก็ไม่ไปเล่นนะเพราะว่าผมขี้เกียจไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่แต่ผมก็เล่นเกมนะเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยเล่นเกมศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมไม่ค่อยเล่นเกมจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะไม่เล่นเกมไม่เกี่ยวแม้แต่ที่ผมอยากเล่นเกมเพราะเสร็จมาเช็คหน้าบนต่อยแล้วก็อันนี้ต่อยแล้วก็เล่นลูกไม่ได้ด้วยมีกี่เมาแกอยากรู้ฉันคุยกับเขาอยู่เราพูดสิไอ้แกพอเพียงพอประมาณนี่เขาพิธีการผ่าตัดเสร็จแล้วครับทำไมนะอันนี้นี่คือลูกสิมาสิบ้าบวมถ้ามี EP 2 คนอย่าลืมดูด้วยนะมันจะมีรูให้ตรงนี้ใส่ละให้นี่ใส่โอเคแล้วก็มีนี่โต